สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเซตอัพ Bullet Journal ของปี 2022 กันค่ะสำหรับในปีนี้นะคะเราเลือกใช้สมุดของร้านมูจิค่ะเพราะว่าหาซื้อได้ง่ายแล้วก็เวลาที่เราเขียนโดยใช้หมึกเนี่ยเขาไม่ซึมผ่านไปอีกหน้านึงนะคะค่อนข้างดีเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มเซตอัพ Bullet Journal ของปีนี้กันเลยค่ะครั้งนี้จะเซตอัพเป็นธีมมินิมอลค่ะใครที่เป็นมือใหม่อยากจะทำ Bullet Journal ในปีแรกนะคะก็เชิญชวนให้มาทำไปพร้อมๆกันเลยละกันนะคะเพราะว่าดีไซน์ที่มารีทำในครั้งนี้เนี่ยง่ายๆนะคะมีแค่กระดาษสมุดปากกาก็สามารถทำได้แล้วค่ะมารีก็เขียนปี 2022 แล้วก็คำว่า Journal ลงไปในหน้าแรกนะคะหลังจากนั้นก็วาดรูปพระจันทร์เล็กๆนะคะเนื่องจากว่าปีนี้เนี่ยเลข2มันเยอะเนาะแล้วเลข2ในโหราศาสตร์ไทยเนี่ยเป็นตัวเลขที่ใช้แทนพระจันทร์นะคะก็เน้นย้ำเข้าไป222นะคะเสร็จไปแล้วนะคะสำหรับหน้าแรกแบบเรียบๆของเราค่ะในหน้าถัดมาค่ะเราจะมาทำ Index กัน Index ก็เหมือนกับสารบัญนะคะสารบัญมีไว้สำหรับเวลาที่เราเซตอัพครบแล้วหรือว่าเขียน journal ไปครบแล้วอะค่ะเราก็มาเขียนเป็นเหมือนสารบัญว่าหน้าไหนอยู่ตรงไหนได้นะคะเพื่อความสะดวกในการเปิดอ่านย้อนหลังเราก็ทำง่ายๆเลยนะคะก็ขีดเส้นไปเบี้ยวนิดหน่อยไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าเราทำงานศิลปะแล้วเราไม่ได้ใช้ไม้บรรทัดน่ารักไปอีกแบบค่ะถัดมาคือหน้าคีย์ค่ะหน้าคีย์เราจะใช้เป็น directory ในการเขียนสัญลักษณ์ต่างๆที่จะใช้ใน bullet journal นี้ค่ะอย่างเช่นมารีใช้วงกลมแทนสัญลักษณ์ว่ามีอะไรที่เราต้องทำบ้างนะคะวงกลมแล้วมีดาวคือ priority task ที่ต้องรีบทำให้เสร็จก่อนวงกลมแล้วระบายครึ่งหนึ่งก็คือเริ่มทำแล้วแต่ยังทำไม่เสร็จวงกลมแล้วระบายหมดนะคะก็คือทำ task นั้นเสร็จแล้ววงกลมแล้วมีสัญลักษณ์ชี้เข้ามานะคะคือ migrate นะคะแปลว่าเราย้ายไปทำในวันอื่นวงกลมแล้วก็มีขีดค่านะคะอันนั้นคือ cancel ค่ะเลิกทำไม่ทำค่ะสามเหลี่ยมแทน event หรือกิจกรรมที่ต้องทำในเดือนนั้นๆนะคะแล้วก็สุดท้ายรูปของขวัญก็เป็นตัวแทนของวันเกิดเพื่อนนะคะที่เราจะเขียนลงใน bullet journal ค่ะเมื่อข้อมูลครบแล้วมารีก็วาดรูปตกแต่งนิดหน่อยนะคะไม่ยากค่ะสามารถวาดตามได้ง่ายๆเลยสวยเนาะแล้วก็วาดง่ายด้วยไม่ยากลองทำตามดูนะคะหน้าถัดมานี้ค่อนข้างจะส่วนตัวนิดนึงค่ะเนื่องจากมารีดูโหราศาสตร์ไทยเนาะมารีก็เลยจะเขียนปฏิทินการเคลื่อนทรานสิตต่างๆของดวงดาวค่ะลงใน bullet journal เพื่อที่จะว่าเอามาเช็คทีหลังว่าในเดือนนั้นเราทำอะไรเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วดวงดาวนะวันที่มันเกิดเรื่องเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งไหนนะคะเพื่อรีเช็คดูอีกทีวิธีนี้ก็จะเป็นหนึ่งในวิธีที่มาเรียนโหราศาสตร์ไทยนะคะนอกเหนือจากการเข้าเรียนในคลาสแล้วก็จะมีการเช็คเรื่องราวที่เกิดขึ้นต่างๆในชีวิตของตัวเองค่ะพอเขียนออกมาครบก็จะหน้าตาประมาณนี้ค่ะในหน้าถัดมามารีก็เขียนเบิร์ดชาร์ตของตัวเองลงไปนะคะขออนุญาตเบลอไว้นิดนึงเพราะว่าค่อนข้างส่วนตัวเนาะแล้วก็เขียน prediction ที่เราอ่านลงไปในหน้านี้ค่ะทั้งในเรื่องของความเป็นอยู่ความรักการงานการเงินนะคะแล้วเดี๋ยวปลายปีเราจะมาดูว่าเราทำนายแม่นยำแค่ไหนนะคะอันนี้คือการทำนายให้ตัวเองแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เขียนลงไปนะคะถัดมาเป็นในส่วนของ Future Log นะคะเราก็จะเริ่มต้นจากการเขียนเดือนทั้ง12เดือนลงไปตอนนี้มารีกำลังตัดกระดาษอยู่นะคะกำลัง modify หน้ากระดาษให้มันเป็นแบบเปิดได้อันนี้เห็นเทคนิคมาจากคุณอแมนดานะคะเดี๋ยวมารอดูกันว่าพอทำเสร็จออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่ว่าเบื้องต้นนะคะตอนนี้ตัดผิดหน้าค่ะก็เลยต้องซ่อมแซมนะคะโดยการใช้สกอตเทปมาแปะค่ะคือเหมือนกับเป็นการต่อกระดาษแหละเนาะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่มารีทำนะคะก็แก้ไขสถานการณ์ประมาณนี้ค่ะแปะมันทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยเรียบร้อยค่ะถือว่ารอดนะคะดูไม่น่าเกลียดดูเข้ากับเรื่องอยู่อันนี้ก็กลับมาตัดให้มันถูกหน้านะคะครั้งนี้ไม่ผิดแล้วถัดมาเราจะทำเป็นบุ๊กมาร์กให้กับหน้าต่างๆนะคะลองดูแล้วกันว่ามารีใช้วิธีประมาณนี้เนาะก็ตัดกระดาษแล้วก็ตัดมุมให้เรียบร้อยหลังจากนั้นเราก็มาระบายสีค่ะมารีใช้เป็นสีดำนะคะเพื่อนๆจะใช้เป็นสีอื่นหรือว่าใช้กระดาษมาแปะเพื่อให้มันแข็งขึ้นก็ได้เช่นกันนะคะลำดับถัดมามารีทำในส่วนของหัวข้อ Future Log นะคะมารีเลือกใช้
เทคนิคการตัดแปะนะคะใช้กระดาษสีดำเป็นพื้นปากกาสีขาวแล้วก็เขียนตัว F ลงไปค่ะเป็นตัว F ที่เป็นตัวใหญ่ของคำว่า future นะคะแล้วก็ตัว L ที่เป็นตัวใหญ่ของคำว่า lock ค่ะหลังจากนั้นก็ตัดแปะลงไปค่ะหลังจากนั้นก็ใช้หมึกนะคะเขียนตัวที่เหลือด้านบนอย่างนี้ค่ะมะลิก็ตีเส้นเพื่อแบ่งเดือนนะคะค่อยๆลากลงมาหรือว่าใครถนัดใช้ไม้บรรทัดก็ใช้ไม้บรรทัดได้นะคะก็จะตรงกว่าที่มะลิขีดลงมานะคะหลังจากนั้นก็เขียนเดือนลงไปเลยค่ะ January February March April นะคะ4เดือนแรกหลังจากนั้นมะลิใช้กระดาษสีดำนะคะเพื่อมาเป็นหัววันนะคะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ตัดแบบนี้แบ่งให้ครบทั้ง12เดือนนะคะตัดทีเดียวจะได้ไม่เสียเวลาพอได้ครบ12ชิ้นแล้วนะคะแล้วก็ทำการติดลงไปเลยค่ะพอดีว่ากาว2หน้าของมะลิหายนะคะก็เลยต้องใช้กาวในการทำครั้งนี้ค่ะไม่เป็นไรหลังจากนั้นก็เขียนหัววันลงไปด้วยปากกาสีขาวค่ะเขียนยากนิดนึงถัดมามะลิก็เขียนวันที่ทั้งหมดลงไปนะคะเริ่มตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่31 January เลยค่ะสำหรับพื้นที่สำหรับเขียนด้านล่างนะคะมะลิใช้กระดาษที่มีเส้นนะคะอันนี้ซื้อมาจากมูจิเหมือนกันเป็นสีน้ำตาลเขาจะมีเส้นอยู่แล้วเราก็ทำการตัดให้เท่ากับกล่องที่เราวาดนะคะแล้วก็ตัดให้เขาสั้นลงให้พอดีกับช่องของเราแล้วมะลิก็จะติดลงไปนะคะใช้กาวเหมือนเดิมหลังจากนั้นเมื่อเราติดเสร็จแล้วเราก็สามารถเขียนลงไปบนนี้ได้เลยค่ะมะลิก็ทำครบทุกเดือนแล้วนะคะอย่างกับมีเวทมนต์พอทำเสร็จแล้วมันก็จะสวยประมาณนี้เนาะมะลิลืมทำด้านหลังนะคะลืมทำบุ๊กมาร์กด้านหลังก็ทำการถมลงไปค่ะหลังจากถมเสร็จแล้วก็เขียนด้วยปากกาสีขาวเหมือนเดิมค่ะเขียนยากแต่ว่ามะลิมีความตั้งใจนะคะก็เสร็จเรียบร้อยค่ะอันนี้มะลิลองทำให้ดูนะคะว่าพอเราเขียนปฏิทินเสร็จแล้วเราจะใช้ยังไงยกตัวอย่างเช่นมะลิวงกลมนะคะ2วันนี้เป็นวันเกิดของเพื่อนและคนในครอบครัวแล้วก็มาเขียนกำกับข้างล่างพร้อมกับวันที่ด้วยนะคะแล้วก็เป็นรูปของขวัญแล้วเราก็จะทำต่อกันไปจนถึงสิ้นปีเลยนะคะหัวข้อถัดมาเป็นหัวข้อของ Future Vision นะคะในหัวข้อนี้เราก็จะเขียนภาพที่เรามองเห็นตัวเองในอนาคตใน1ปีข้างหน้าในเรื่องต่างๆของมะลิทำ16เรื่องนะคะว่าในปีหน้าเนี่ยเราจะมองเห็นตัวเองในเรื่องต่างๆเรื่องนั้นๆน่ะเป็นยังไงบ้างมะลิก็ยังคงคอนเซปต์ทำง่ายๆนะคะใช้ปากกาขีดเพื่อตีเป็นกล่องนะคะแล้วก็ใช้กระดาษที่เราตัดไว้เมื่อกี้ที่มันเหลือๆค่ะเอามาแปะเป็นหัวข้อแล้วก็เขียนทีละหัวข้อลงไปเนาะว่ามีเรื่องอะไรบ้างเรื่องแรกของมะลินะคะคือเรื่อง wealth ค่ะคือเรื่องความมั่งคั่งความมั่นคงของชีวิตเนาะอาจจะเป็นเงินเดือนที่คาดหวังว่าปีหน้าจะได้รับเท่าไหร่และเรื่องอื่นๆที่มะลิเขียนนะคะก็จะมีเรื่องของชื่อเสียงเรื่องที่เกี่ยวกับบ้านเรื่องที่เกี่ยวกับสุขภาพเรื่องครอบครัวเรื่องเพื่อนเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็เป้าหมายในการท่องเที่ยวนะคะในหน้าถัดมามะลิก็เขียนงานอดิเรกในเรื่องของทักษะใหม่ๆที่คาดหวังว่าปีหน้าตัวเองจะมีนะคะเรื่องการจัดการเวลาเรื่องความสงบในจิตใจแล้วก็ Magic Moment ค่ะอย่างตอนนี้มะลิเขียนว่าเรื่องการดูพระอาทิตย์ตกดินหรือว่าการดูดาวเนี่ยเป็น Magic Moment ของมะลินะคะนอกจากนั้นยังมีในเรื่องของความรักในเรื่องของ Outlook ก็คือการแต่งตัวเนาะแล้วก็ตัวเองในปีหน้าเนี่ยมองตัวเองเป็นยังไงค่ะมะลิขอเขียนเติมประมาณนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะกลับมาเขียนให้ครบในทุกๆช่องขอมาที่หัวข้อถัดไปก่อนเลยค่ะหัวข้อ things to check out นะคะในหน้านี้มะลิก็จะเขียนสิ่งที่ต้องการจะทำในปีหน้านะคะ key activity หลักๆที่ต้องการจะทำหรือที่อยากจะไปหรือว่าของที่อยากจะซื้อที่เป็นเหมือนกับสิ่งที่มีความสำคัญกับชีวิตอยากจะทำสักครั้งในชีวิตนะคะโดยมะลิก็จะตัดกระดาษสีดำออกเป็นทั้งหมด8กล่องนะคะและใช้ปากกาสีขาวเขียนไปในหัวข้อต่างๆเช่นหัวข้อ books นะคะ astrology เรื่องของการทำรีเสิร์ชเรื่องของการเรียน work concept นะคะหลังจากนั้นก็ยังมีเรื่องของ dish หรือว่าอาหารที่อยากจะเป็นคนทำเองหรือ restaurant หรือร้านอาหารที่อยากจะไปนะคะสถานที่ที่อยากจะไปนะคะแล้วก็ activities ที่อยากจะทำค่ะตอนนี้มะลิก็ใช้กาวนะคะแปะ
ทั้ง8กล่องลงไปแล้วก็ใช้ปากกาสีขาวในการเขียนเติมอันนี้มารียกตัวอย่างเนาะว่าสถานที่ที่อยากจะไปเนี่ย1อันเลยคืออยากไปภูกระดึงมากๆนะคะเขียนไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ยังไม่ได้ไปนะคะเรื่องของ activity นะคะมารีก็เขียนว่ามารีอยากจะไปคลาสที่สอนวาดรูปอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเนาะเดี๋ยวมารีก็จะมาเขียนเติมให้มันเต็มสำหรับสิ่งที่อยากจะทำในปีนี้ในหน้าถัดมามารีจะทำเกี่ยวกับในเรื่องของการเก็บเงินค่ะเนื่องจากใน journal เนี้ยมารีไม่ได้มีการแท็กนะคะว่าตัวเองใช้เงินอะไรเท่าไหร่เพราะมันละเอียดเกินไปมันไม่เหมาะกับคนลักษณะนิสัยของมารีนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอเป็นภาพรวมเลยละกันว่าใน1ปีเนี่ยเราเก็บตังค์ได้มากน้อยแค่ไหนสิ่งที่มารียังไม่ได้เขียนลงไปนะคะก็คือยอดเงินข้างๆกับออมสินเช่น 10,000 20,000 30,000 อย่างเงี้ยค่ะในแต่ละเดือนมารีก็จะมาระบายค่ะว่าเก็บเงินได้ระดับไหนบ้างแล้วพอสิ้นปีเราก็จะเห็นค่ะว่าเราเก็บเงินได้เท่าไหร่ในหน้าถัดมาค่ะมารีก็จะเขียนเป็น shopping wish list ค่ะเป็นของกระจุกกระจิกที่มารีอยากได้ระหว่างปีแต่กลัวลืมอะไรเงี้ยค่ะก็จะมาเขียนไว้นะคะจะไม่ใช่เป็นของที่เป็นโกใหญ่ว่าจะต้องอยากซื้อในปี 2022 แต่ว่าจะเป็นของเบตเตอร์เลดมากกว่าเช่นเสื้อผ้าหรือกระเป๋าของกระจุกกระจิกไม่ใช่ของชิ้นใหญ่นะคะก็จะมาเขียนโน้ตไว้กันลืมค่ะในหน้าถัดมามารีจะใช้ทั้งหมด2หน้าเลยนะคะในการเขียน YouTube ไอเดียว่ามารีอยากจะทำคลิปอะไรลง YouTube บ้างก็จะเขียนเป็นไอเดียไปนะคะโดยมารีก็เขียนคำว่า YouTube ไอเดียแล้วก็วาดรูปดอกน่าจะดอกทิวลิปมั้งคะเป็นดอกในจินตนาการนะคะ ก็วาดดอกแล้วก็วาดใบนะคะมารีว่ามันน่ารักแล้วก็เรียบดีวาดไม่ยากด้วยอยากให้ลองวาดตามกันดูนะคะวาดทั้งหมด2ดอกแล้วก็ตีกรอบให้เขาค่ะหลังจากนี้มารีก็จะถมไอเดียในการทำ YouTube ไปในช่องนี้ค่ะในส่วนของหน้าถัดไปมารีก็จะให้เป็นพื้นที่สำหรับเขียนขอบคุณสิ่งต่างๆค่ะเช่นขอบคุณที่เห็นฝนดาวตกขอบคุณที่เจ้านายทำการโปรโมทเราขอบคุณที่เดือนนี้มีวันหยุดเยอะนะคะประมาณนี้ค่ะมารีก็ตกแต่งไปนิดหน่อยแล้วก็ใช้ปากกาไฮไลท์เพิ่มมิติให้กับกล่องนะคะหัวข้อในหน้าถัดมาคือ 2022 สกายหรือว่าท้องฟ้าในปี 2022 ซึ่งมารีก็จะเว้นพื้นที่ไว้สำหรับ 12 ช่องหรือว่าท้องฟ้า 12 เดือนนะคะมารีก็จะปริ้นรูปที่มารีชอบมากที่สุดในแต่ละเดือนมาแปะพอจบปีเราก็จะได้เห็นท้องฟ้าทั้ง 12 เดือนค่ะตอนนี้มารีก็เซตอัพ Bullet Journal ของปี 2022 แบบเป็นรายปีเสร็จเรียบร้อยนะคะตอนนี้มารีกำลังเซตอัพของเดือนมกราคมนะคะจะไม่เชิงเป็น Bullet Journal เท่าไหร่จะเป็นแนวไดอารี่นะคะที่บันทึกเรื่องราวต่างๆลงไปในเดือนมกรานี้ค่ะมารีก็จะเขียนโน้ตไว้เพราะว่าขี้เกียจทำเป็น weekly bullet journal ค่ะเป็นคนขี้เกียจแล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าเดือนมกราจะมีอะไรให้ทำเยอะขนาดนั้นไหมก็เลยยังไม่ได้ทำนะคะในเดือนนี้กลับมาในส่วนที่ทำดีกว่ามารีก็เขียนปฏิทินทั้ง31วันของเดือนมกรานะคะพอเขียนครบแล้วมารีก็จะใส่หัวข้อโดยใช้ปากกาไฮไลท์นะคะระบายลงไปก่อนแล้วก็เขียนวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะคะเพื่อเป็นหัวข้อหลังจากนั้นมารีก็ทำการทำเหมือนลายตารางด้านล่างนะคะเพื่อที่จะเป็นช่องว่างสำหรับเขียนโน้ตอะไรที่ต้องการจะโน้ตบันทึกไว้หรือว่าโน้ตไปเดือนถัดไปนะคะหลังจากตีตารางเสร็จมารีก็ทำหัวข้อนะคะแล้วก็ใช้ปากกาสีขาวเขียนว่าโน้ตค่ะนอกจากนี้นะคะมารียังทำในส่วนของ habit tracker ด้วยหรือว่าการแท็กนิสัยหรือว่าพฤติกรรมของเราเพื่อที่จะสร้างพฤติกรรมที่เราอยากให้เราเป็นนะคะโดยมารีก็ได้ไอเดียมาจากคุณอแมนดาอีกแล้วนะคะต้องขอบคุณเขาค่ะมารีก็จะตีตารางทั้งหมด4ตารางนะคะแบบนี้เลยตีด้วยมือง่ายๆนะคะเบี้ยวนิดหน่อยไม่เป็นอะไรไม่อยากให้ซีเรียสนะคะเป็นสมุดของเราเองเสร็จปุ๊บไม่ต้องเขียนวันที่ลงไปนะคะแต่ว่าเราจะเขียนหัวข้อต่างๆเดี๋ยวมารีทำให้ดูมารีก็เขียนหัวข้อแรกคือ pray นะคะคือการสวดมนต์ถึงพระเจ้า read คือการอ่านหนังสือ water คือดื่มน้ำครบ2 ลิตรแล้วก็สุดท้ายคือ skin care คือการทา skin care เช้าเย็นนะคะถ้าวันไหนที่มารีทำพฤติกรรมนี้ได้มารีก็จะมาระบายในช่องต่างๆตามนี้นะคะ
อย่างอ่านหนังสือเนี่ยมารีเพิ่งอ่านไปได้ไปแค่วันเดียวนะคะน้ำยังกินไม่ครบ2 ลิตรสักวันเลยในส่วนของสกินแคร์ก็ถือว่าทำได้ดีนะคะในเดือนมกราของมารีก็จะมีประมาณนี้นะคะถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าต้องทำเป็น weekly เนี่ยก็จะมาทำเพิ่มทีหลังละกันโอเคเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับ Bullet Journal ปี 2022 ของมารี plus เดือนมกราคมไปให้ด้วยเลยนะคะก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ค่ะก็จะมีในส่วนที่มารีรู้สึกว่าทุกคนเอาไปปรับใช้ได้นะคะเพราะมารีก็ปรับใช้จากคนอื่นมาเหมือนกันแล้วก็ในส่วนที่มารีเนี่ยเพิ่มมาส่วนตัวให้เหมาะสมกับการใช้ชีวิตหรือรูปแบบการใช้ชีวิตของเรานะคะก็หวังว่าทุกคนจะได้รับแรงบันดาลใจแล้วก็เริ่มทำ Bullet Journal ไปด้วยกันนะคะมารีก็หวังว่าในปีนี้มารีจะสามารถทำได้สำเร็จครบถ้วนนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเช่นเดียวกันค่ะขอบคุณค่ะ